เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ช่องนโมวโน123นะครับวันนี้จะมาเล่นเกมแองกี้เบิร์ดเหมือนเดิมครับรอสักครู่ครับมาแล้วครับเดี๋ยวมาแล้วช่องตัวนี้เพลงแรงมากเล่นเลยนะครับ